ฮะโอ้แล้วจะพับพึ่งหล่นอ่ะทองตนมันมีทองใบเอามันอยู่ตรงไหนเอามันอยู่ตรงไหนอ่ะทองใบแล้วอยู่ในกางเกงเฮ้ยอะไรเนี่ยร้องเพลงอะไรมึงร้องเพลงอะไรของมึงเนี่ยก็ร้องเพลงย้อนแย่เล่นน่ะมาถึงน้องเหรอก็มาปีกระโปรงชอบไหมไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาไม่อยากจะมีตอนนี้เนาะพี่บังชอบแหมเจอหน้าน้องทีทำไมต้องหน้าพับด้วยจ๊ะนี่พี่อยู่ข้างบนไปคุยกับใครอยู่คุยคนนี้ล่ะอุ้ยตายแล้วอะไรนี่ยังเด็กอยู่ได้สร้างขโมยกินนี่เร็วสีอะไรเนี่ยฮะ